กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการสิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากับช่วงทหารเรือนนะคะสำหรับภารกิจแรกที่เรานำมาฝากในวันนี้กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่11สำนักงานพัฒนาภาค1หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดเจ้าหน้าที่ชุดผสมเทียมลงพื้นที่ติดตามลูกโคเกิดซึ่งเป็นโคของนายนพดลสมคิดจำนวน1ตัวเพศผู้บ้านหนองย่าป้องหมู่7ตำบลจระเข้เผือกอำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรีมาอีก1ภารกิจนะคะกองบัญชาการกองทัพไทยโดยกองสนับสนุนและขยายพันธุ์สัตว์สำนักงานทหารพัฒนาหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดเจ้าหน้าที่ผสมเทียมของหน่วยจำนวน6ชุดออกให้บริการผสมเทียมโคให้แก่เกษตรกรผู้เลี้ยงโคในพื้นที่ด้วยน้ำเชื้อโคแช่แข็งของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาสายพันธุ์ชาโรเล่อเมริกาบามันแองกัสแล้วก็พันธุ์วากิวจำนวน62ครั้งนะคะแล้วก็ติดตามลูกโคที่เกิดจำนวน37ตัวค่ะในพื้นที่อำเภอท่าตะเกียบและอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะมาภารกิจสุดท้ายของรายการนะคะกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ที่5สำนักงานทหารพัฒนาโดยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดเจ้าหน้าที่ชุดผสมเทียมของหน่วยจำนวน2ชุดออกบริการผสมเทียมโคให้แก่เกษตรกรผู้เลี้ยงโคในพื้นที่ตำบลตานีอำเภอปราสาทและตำบลสวายอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ค่ะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ